กระทรวงคมนาคมการรถไฟแห่งประเทศไทยกลุ่มบริษัทที่ปรึกษา AMWW บริษัทอิตาเลียนไทย Development จำกัดมหาชนโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ช่วงมาบกระเบาชุมทางถนนจิระสัญญาที่ 1 ช่วงมาบกระเบาคลองขนานจิตวิดีทัศน์แสดงความก้าวหน้าของโครงการประจำเดือนธันวาคมพุทธศักราช 2561
ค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 
at Great Railway Bridge กิโลเมตรที่ 170+981.162 ดำเนินการก่อสร้างและติดตั้งชิ้นส่วนไอไกลเดอร์สะพานรถไฟ Underpass at กิโลเมตรที่ 174+167 ดำเนินการก่อสร้างงานโครงสร้างพื้นและผนังอุโมงค์ทางลอดใต้ทางรถไฟ บ้านบันไดม้าดำเนินการก่อสร้างในส่วนของฐานรากและคานคอดินอาคารสถานี และก่อสร้างงานฐานรากอาคารห้องน้ำคลองขนานจิตสเตชันดำเนินการก่อสร้างในส่วนของฐานรากและเสาตอหม้อชานชาลาใหม่และดำเนินการในส่วนของงานคานคอดินอาคารสถานีอาคารห้องเครื่องและอาคารห้องน้ำปางอโศก Renovate Station ดำเนินการก่อสร้างอาคารชั้น1อาคารสถานีและงานก่อสร้างพื้นและผนังอาคารห้องน้ำซับม่วง Renovate Station ดำเนินการก่อสร้างในส่วนของงานเสาตอหม้อและคานชานชาลาใหม่จันทึก Station ดำเนินการก่อสร้างในส่วนของงานเสาตอหม้อและคานชานชาลาใหม่ Dimension and Relocate น้ำพุ Temple ดำเนินการก่อสร้างในส่วนของโครงสร้างคานหลังคาและงานผนังโบสถ์ใหม่วัดน้ำพุ Dimension and Relocate น้ำพุ Temple งานก่อสร้างคานและเสาชั้นบนอาคารศาลาการประเรียนวัดน้ำพุสรุปความก้าวหน้าของโครงการเดือนธันวาคมพุทธศักราช 2561 ความก้าวหน้าของงานก่อสร้างตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2561 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2561 สามารถสรุปความก้าวหน้าของโครงการได้ดังนี้ ผลงานประจำเดือนคิดเป็น 5.01% แผนงานประจำเดือนคิดเป็น 1.78% ผลงานสะสมคิดเป็น 19.27%แผนงานสะสมคิดเป็น 10.90% เร็วกว่าแผนงานคิดเป็น 8.37%